สวัสดีจากปูซานครับคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวด้วยกันเนาะอันนี้เป็นทริปที่ผมไปเที่ยวเกาหลีใต้ช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมาตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองปูซานเนาะจังหวัดคยองซังใต้เกาหลีใต้กำลังจะเดินทางไปยังเมืองที่ชื่อว่าอันดงนะครับเป็นเมืองเล็กๆแต่เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์แล้วก็มีที่เที่ยวสวยๆมากมายนะครับตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่บริเวณย่านที่ชื่อว่าบูจอนเนาะบูจอนนี่ก็เป็นย่านที่มีตลาดมีร้านค้ามากมายนะครับแล้วก็มีสถานีรถไฟ KTX นะครับเป็นสถานีรถไฟใหญ่ของเกาหลีเนาะจริงๆแล้วสถานีนี้เนี่ยเป็นสถานีที่ถ่ายทำหนังเรื่อง Train to Busan เนาะถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Train to Busan อะฉากที่อยู่ที่ปูซานในหนังเรื่องนี้ไม่ได้ถ่ายที่สถานีปูซานเนาะแต่จริงๆแล้วถ่ายที่สถานีนี้นะปูจอนสเตชันเป็นสถานีเล็กๆแต่ก็มีเส้นทางการเดินทางสามารถเดินทางไปได้หลากหลายเมืองเลยจากนี้สามารถเดินทางไปยังโซลได้เหมือนกันแต่จะไม่จอดที่โซลสเตชันนะจะจอดที่สถานีชื่อว่าชองยังนีแล้วก็สามารถเดินทางไปยังเมืองต่างๆอื่นๆได้อีกหลายที่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาจองตั๋วกันก่อนเนาะก็สำหรับใครที่อยากจะจองตั๋วรถไฟ KTX เนี่ยเราสามารถจองผ่านแอปพลิเคชัน Let's Korail ของเกาหลีได้เลยเนาะมีภาษาอังกฤษก็สามารถเลือกเส้นทางการเดินทางอย่างเช่นวันนี้เราเดินทางจากพูจอนไปยังอันดงก็ใส่ destination เข้าไปแล้วก็เลือกวันที่ต้องการเดินทางเนาะแล้วก็เลือกเวลาจากนั้นแอปก็จะ list เที่ยวรถไฟมาให้เราดูมีทั้งคลาสที่เป็นแบบอย่าง KTX ก็จะมีคลาสที่เป็นแบบธรรมดา Economy แล้วก็เป็น First Class ก็มีดีเทลให้เราดูว่ารถไฟจอดที่สถานีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นพูจอนยิงปลายทางก็คืออยู่ชองนังนีก็คือที่โซเนาะแล้วก็แต่เราจะลงที่อันดงก่อนอันนี้ราคาก็ประมาณ 22,200 วอนสามารถเลือกที่นั่งได้จากบนแอปเลยนะครับซึ่งบนแอปเนี่ยเราสามารถจองแล้วก็จ่ายด้วยบัตรเครดิตที่เป็นของที่ไทยก็ได้เนาะวิธีก็สามารถใส่อีเมลนะครับใส่อีเมลของเราถ้าเราไม่ได้เป็นสมาชิกในแอปนะก็สามารถจองแบบเกสได้ใส่อีเมลพาสเวิร์ดเป็นรหัส6หลักนะครับสองครั้งนะครับแล้วก็กด agree ตรงนี้แล้วก็กด next แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ proceed เรื่องการจ่ายเงินเรียบร้อยนะครับแต่รอบนี้ผมจะจองที่สถานีเลยเนาะก็สามารถไปจองกับเจ้าหน้าที่ที่สถานีได้เลยอันนี้ได้ตั๋วมาแล้วเที่ยวรถไฟวันนี้เราจะเป็นรอบ 11:09 น.นะครับจะไปถึงที่อันดงประมาณบ่ายโมง13 นาทีขออภัยภาพเบลอนิดนึงนะครับรถไฟจะเป็น KTX 710นะครับเป็นรถไฟ KTX EM เป็นรถไฟรุ่นใหม่ของเกาหลีราคา 22,200 วอนครับก็เดี๋ยวมีเวลารอที่สถานีแป๊บหนึ่งก็เดี๋ยวจะรีวิวสถานีพูจอนที่เป็นสถานีที่ถ่ายทำหนังเรื่อง Train to Busan ถ้าใครสังเกตดีๆมันคือฉากในหนังจริงนะที่นี่ก็จะมีจุดพักคอยสำหรับผู้โดยสารเนาะมีร้านสะดวกซื้อ Storyway นะครับก็สามารถมาซื้อของกินไปก่อนขึ้นรถไฟได้นะครับมีร้านกาแฟนะครับเป็นอิดิยะคอฟฟี่นะครับแล้วก็มีร้านอาหารเล็กๆเป็นพุนชิกภาษาเกาหลีก็แปลว่าร้านแบบพวกคิมปับอะไรเงี้ยขายอาหารแบบกินเล่นนะครับอันนี้ให้ดูรอบแบบสายรถไฟที่วิ่งผ่านสถานีนี้เนาะก็จะมีสายทงเฮเป็นสายรถไฟตะวันออกทงเฮแปลว่าตะวันออกทะเลตะวันออกนะครับเรียบทะเลฝั่งตะวันออกแล้วก็มีสายอื่นๆที่ไปแบบคยองจูไปสายตะวันตกอะไรเงี้ยก็มีไปโซก็อย่างที่บอกเป็นชองยังนีเนาะอันนี้คือร้านพุนชิกเนาะก็คือร้านเขาเรียกอาหารทานเล่นน่ะก็จะมีพวกคิมปับมีโชบับก็คือเป็นแบบเต้าหู้ห่อด้วยข้าวอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีพวกต๊อกโบกีเนาะถ้าใครชอบกินพวกต๊อกโบกีก็สามารถซื้อกินจากนี่ไปได้ถ้าแบบใครจะขึ้นไปกินรถไฟก็ซื้อได้นะพวกคิมปับอะไรเงี้ยอาหารที่ไม่มีกลิ่นนะซื้อได้ถ้าเป็นต๊อกโบกีน่าจะไม่ค่อยเหมาะแล้วก็มีพวกกุกซูนะครับเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวนะครับอูด้งอะไรเงี้ยบิมบับสามารถมาแวะกินข้าวก่อนได้เนาะแล้วก็มีอันนี้เป็นอิริยาคอฟฟี่นะครับก็เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันนะครับอันนี้ก็คือลงมาข้างล่างและชานชาลาก็คือเป็นรถไฟKTX EM เป็นรถไฟความเร็วสูงของเกาหลีใต้เนาะเกือบจะรุ่นล่าสุดตอนนี้มันมีรุ่นที่ล่าสุดกว่าแล้วก็คือ KTX ชองรุงนะครับก็ EM นี่ก็เป็นรถไฟความเร็วสูงที่สามารถทำความเร็วได้สูงสุด250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็มันจะมีพี่น้องอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรถไฟชื่อว่า ITX
ITX มานะครับเป็นรถไฟสีแดงๆก็เป็นรุ่นที่ออกมาใกล้ๆกันนะครับอันนี้ก็เดินมาเจอเขาจะมีพนักงานต้อนรับก็อันยองอาเซโยนะครับสวัสดีทักทาย1ครั้งอย่างของเราเนี่ยมีสัมภาระก็สามารถที่จะอันนี้รู้รอบรถไฟเนาะ KTX 710ตู้ให้ถูกต้องนะครับแล้วก็เขาจะมีบันไดให้เราเดินขึ้นง่ายๆเนาะแล้วก็เอากระเป๋าขึ้นไปวางได้นะครับตรงนี้เป็นที่นั่งพักสำหรับคนที่เป็นแบบไม่มีที่นั่งแบบไม่ได้จองที่นั่งก็ต้องมานั่งพักตรงนี้ได้นะครับเดินเข้ามาก็จะเป็นประตูอันนี้ก็เป็นประตูแบบเปิดเข้าไปได้แล้วก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีเป็นชั้นวางกระเป๋าเดินทางเนาะสำหรับใครที่มีกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ก็มาวางตรงนี้ได้แล้วก็อันนี้คือบรรยากาศภายในตัวขบวนรถไฟนะครับอันนี้ก็กำลังเดินหาที่นั่งของเรานะครับวันนี้เลขที่นั่งเราเป็นริมหน้าต่างเนาะแถว6ก็เนี่ยมานั่งแล้วตอนนี้ก็ซื้อโกโก้มากินด้วยนะครับจากอีดิยาคอฟฟี่ที่นั่งค่อนข้างกว้างเนาะนั่งสบายนะครับแล้วก็มีรุ่น KTX EUM นี้จะมีที่ชาร์จมือถือเป็นแบบ wireless charging สามารถเอามือถือมาชาร์จได้แล้วก็เบาะก็สามารถปรับเอนได้เหมือนเครื่องบินนะครับสามารถเสียบหูฟังซึ่งไอ้ KTX EUM เนี่ยถ้าเป็น first class เนี่ยมันจะมีหน้าจอความบันเทิงอยู่ข้างหน้าให้เราดูที่แบบดูแบบ entertainment ได้ด้วยเนาะแต่อันนี้ถ้าเป็น economy ก็จะไม่มีที่สำหรับแขวนเสื้อแจ็คเก็ตหน้าต่างมีบานแบบเป็นม่านปิดได้เนาะอันนี้ก็ดูเวลาและรถไฟเราจะออกตอน 11:09 นาทีเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครมาขึ้นรถไฟที่เกาหลีเนี่ยก็แนะนำให้เผื่อเวลาก่อนสัก 5-10 นาทีจริงๆก็15นาทีไปเลยก็ได้นะครับรถไฟเขาจะมาจอดรอเราแล้วก็ขึ้นมาเก็บของแล้วก็หาที่นั่งของเราก็ใช้เวลาเนาะก็อันนี้เรารอรถไฟออกก็มาดูข้างหน้าที่นั่งเราก็มีหนังสือเป็นนิตยสารแมกกาซีนของทางโคเรลนะการรถไฟเกาหลีก็จะมีแบบแล้วแต่ช่วงฤดูเนาะถ้าเป็นอย่างอันเนี้ยช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็จะเป็นแบบแนะนำสถานที่เที่ยวช่วงใบไม้ร่วงอย่างอันนี้ที่โพฮังนะครับ Space Walk อันนี้เคยไปแล้วสวยมากนะครับเป็นแบบบันไดเดินขึ้นไปแบบสูงมากแล้วก็แบบมีที่เที่ยวเมืองต่างๆที่มีรถไฟ KTX ผ่านอะไรเงี้ยครับก็สามารถลองอ่านได้แต่ว่าจะไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษนะอย่างนี้คือเป็นแบบรีวิวตามรอยซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับที่กำลังฉายอยู่นั่งรถไฟไปเที่ยวได้นะครับอื่นๆก็จะมีข่าวสารมากมายแล้วก็โฆษณาพวกแบบแบรนด์เนี่ยบนรถไฟ KTX เนี่ยก็คือมีอาหารมีแบบพวกสแน็คขายนะเขาจะมีพนักงานเข็นรถแบบมาขายของเราด้วยเหมือนบนเครื่องบินเลยนะครับนี่แล้วก็เดินดูนั่งดูนิตยสารไปแต่ว่าจะเป็นภาษาเกาหลีซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเนี่ยอันนี้ที่เที่ยวสวยๆเขาก็จะแนะนำแบบหลายที่เลยรวมถึงอาหารการกินที่เป็นของขึ้นชื่อของเมืองต่างๆที่มีรถไฟผ่านอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบนิตยสารเขาก็จะแนะนำอย่างช่วงนี้เป็นใบไม้เปลี่ยนสีอย่างเงี้ยก็จะมีที่เที่ยวใบไม้เปลี่ยนสีที่แนะนำในเกาหลีที่แบบคนไทยอาจจะไม่ค่อยได้ไปอะไรเงี้ยมันเป็นที่แบบค่อนข้างโลคอลเมนูอาหารที่ขึ้นนิยมสำหรับช่วงฤดูใบไม้ร่วงอะไรเงี้ยในเมืองมีภาษาอังกฤษและเมืองคังจินนะครับอาหารช่วงนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างดูนาฬิกาอีกแล้ว 11:08 นาทีนะครับเราออก 11:09 นาทีนี้ก็นับถอยหลังรถไฟที่นี่ค่อนข้างตรงเวลาเนาะก็เราก็ดูว่ามันจะตรงเวลาจริงไหมเนี่ย11:09 นาที9 นาทีแล้ว9 นาทีแล้วนะครับแต่รถไฟตอนนี้ยังไม่ออกก็ทำไมยังไม่ออกเราก็เช็คมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่ว่าได้ยินเสียงเหมือนได้ยินเสียงว่าประตูรถไฟปิดละประตูรถไฟจะปิดแบบตรงเวลาเป๊ะแล้วก็ไม่เกินสัก1นาทีเนี่ยรถไฟก็จะเริ่มออกเดินทางนะครับอย่างอันนี้เราก็รอวันนี้โชคดีว่าที่นั่งของเราไม่มีได้นั่งคนเดียวเนาะริมหน้าต่างก็ได้ชมวิวเต็มๆตอนนี้ 11:09 นาที30 วิแล้วยังไม่ออกนะครับแต่เหมือนกำลังจะออกแล้วรอดูก็นั่งสบายไม่มีคนข้างๆดูตั๋วอีกทีถูกไหม 11:09 นาทีน่าจะถูกแล้วนะครับก็รอรถไฟออกจะสังเกตว่ารถไฟเริ่มเคลื่อนแล้วตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ 11:09 นาที50 วินะครับก็ตอนนี้ออกจากสถานีปูจอนนะครับจะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนิดๆนะครับก็จะไปถึงที่เมืองอันดงเราสามารถเอาอาหารมากินได้นะแต่ว่าควรจะเป็นอาหารที่ไม่มีกลิ่นแรงไม่มีกลิ่นฉุนอะไรเงี้ยจะได้ไม่รบกวนคนข้างๆนะครับ
อันนี้ให้ดูเส้นทางการเดินทางของรถไฟ KTX EM ที่เป็นสายที่ออกจากพูจอนไปยังชองยังนีที่เป็นปลายทางที่โซนะชองยังนีนี่อยู่โซแต่ว่าเป็นสถานีที่อยู่ทางใกล้ๆแถวทงแดมุนนะถ้าใครเคยไปเที่ยวทงแดมุนก็จะมีสถานีชองยังนีรถไฟเส้นนี้จะวิ่งแตกต่างจากรถไฟที่วิ่งจากโซมาปูซานคือจะวิ่งเรียบทางทะเลตะวันออกไปยังเมืองอุนซานเนาะแล้วก็ขึ้นไปยังคยองจูนะครับแล้วก็เชื่อมเข้ามายังรถไฟสายจูงังมันเป็นรถไฟสายใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานของเกาหลีก็จะผ่านเมืองอันดงอะไรเงี้ยครับเจชอนอะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งตรงไปยังปลายทางที่ชองยังนีนะครับถ้านั่งรถไฟสายนี้จากปูซานไปยังชองยังนีแบบยาวเลยเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงก็จะยาวกว่านานกว่าที่วิ่งจากโซมาปูซานซึ่งจะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมง45นาทีนะครับตอนนี้เราเดินทางออกมาถึงย่านที่ชื่อว่าเซนทอมซิตี้ในภาษาเกาหลีคือเซนทอมซิตี้ย่านนี้เนี่ยสำหรับใครที่เป็นสายช้อปปิ้งเนี่ยต้องมาเลยนะถ้ามาปูซานที่นี่มีห้างที่ชื่อว่าชินเซเกเป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ปูซานนะครับถ้าใครสนใจอยากมาเดินห้างขนาดใหญ่ที่ปูซานต้องมาที่ย่านเซนทอมซิตี้แห่งนี้เลยนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงที่สถานีเซนทรัลซิตี้สเตชันนะครับแต่รถไฟมันจะไม่จอดเนาะมันจะจอดแค่บางสถานีนะครับมันเป็นรถไฟความเร็วสูงมันจะจอดน้อยมากนะครับออกจากเซนทรัลซิตี้แล้วก็เซนทรัลซิตี้ก็จะอยู่บนของปูซานแล้วครับก็จะออกจากปูซานเนี่ยก็จะไปทางเมืองที่ชื่อว่าอุนซานนี่สถานีนำชังนำชังนี่ก็คือเป็นเมืองเล็กๆอยู่ในเมืองอุนซานอีกทีหนึ่งนะครับอุนซานนี่ก็มีชื่อเสียงด้านอุตสาหกรรมประกอบรถยนต์ฮุนไดหรือฮอนแดในภาษาเกาหลีเนี่ยก็ประกอบที่นี่เนาะรวมถึงอุตสาหกรรมต่อเรือที่เป็นอุตสาหกรรมหลักของเกาหลีเนี่ยก็มาประกอบที่เมืองอุนซานเป็นเมืองติดทะเลนะครับแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่เลยอันนี้แม่น้ำชื่อว่าแทฮวานะครับแทฮวาคังแปลว่าแม่น้ำก็เป็นอันนี้คือย่านเขตเมืองของอุนซันเนาะแต่ถ้าใครไปลงสถานีอุนซันเนี่ยมันจะอยู่นอกเมืองนะถ้าใครไปลงอุนซันถ้าจะเข้าเมืองมันต้องนั่งรถเข้ามาประมาณชั่วโมงกว่าถ้าอยากจะเข้ามาในเมืองเลยต้องเลือกสายรอบที่มันลงที่มันผ่านสถานีแทฮวากังเนี่ยครับมันจะอยู่ใกล้เมืองมากกว่าอันนี้เราผ่านเหมือนจอดรถเมย์ของอุนซานจะเป็นสีเหลืองๆหมดเลยนะรถเมย์ที่อุนซานจะมีจุดเด่นคือเป็นสีเหลืองนะครับเดี๋ยวไปรีวิวให้ฟังอีกทีนึงนี่บรรยากาศช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็จะเห็นว่าบางจุดก็จะเริ่มเห็นใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีเล็กๆนะครับเป็นเหลืองๆเล็กๆนะครับแต่บางส่วนก็ยังเป็นเขียวๆอยู่ปี 2025 ที่ผ่านมาเนี่ยอากาศที่เกาหลีเย็นค่อนข้างช้าเนาะก็คือแบบปลายเดือนแล้วก็ยังไม่ค่อยมีใบไม้เปลี่ยนสีมากต้องเป็นช่วงต้นเดือนพฤศจิกาถึงจะแบบใบไม้เปลี่ยนสีอย่างเต็มที่นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศที่มันโลกร้อนที่มันเปลี่ยนไปอันนี้เราก็ยังอยู่ที่บริเวณเลยแทฮวากังออกมาแล้วก็ออกมาชานเมืองของอุนซานตรงขึ้นไปทางเมืองคยองจูเนาะคยองจูนี่ก็คือเมืองที่เพิ่งจัดงานประชุมเอเปกล่าสุดที่ผ่านมานะครับที่มีผู้นำของโลกไปประชุมกันมาที่มีของไทยก็ไปเนาะโดนัลด์ทรัมป์ก็ไปก็จะรถไฟก็จะวิ่งไปทางอุนซานอันนี้ก็เลยอุนซานขึ้นมาแล้วก็จะมีเริ่มเห็นเป็นภูเขานี้เราเข้าสู่สายจูงังแล้วก็คือจะใกล้ถึงเมืองอันดงที่เราจะไปในวันนี้แหละครับเอาล่ะตอนนี้เรามาถึงที่เมืองอันดงและสถานีอันดงนี้ก็จะมีประตูกั้นเนาะแล้วก็ออกมาก็จะมีเจ้าหน้าที่บอกเราเลยนะเขาเห็นกระเป๋าเรามีกระเป๋าใบใหญ่เขาก็จะบอกเลยว่าแบบให้คุณไปใช้ elevator ได้เลยนะครับก็คือลิฟต์นั่นเองที่นี่ใช้เรียกว่า elevator นะครับก็เราก็ลง
ลิฟต์ลงมานะครับแล้วก็เดินออกมาสถานีที่อันดงเนี่ยเป็นสถานีที่อยู่นอกเมืองนะจริงๆแล้วแต่ก่อนที่อันดงเนี่ยจะมีสถานีรถไฟที่อยู่ในเมืองเป็นอันดงสเตชันเก่านะครับจะอยู่ในเมืองแต่ว่าตอนเนี้ยพอหลังจากที่เขาสร้างรถไฟ KTX ความเร็วสูงเนี่ยก็โยกสถานีอันดงเนี่ยออกมาอยู่นอกเมืองสถานีก็จะไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่กลางๆเนาะแต่มีรถไฟความเร็วสูงผ่านมีเส้นทางเดินทางไปได้หลายที่มีคาเฟ่มีร้านอาหารนะครับก็จะเหมือนกับสถานี KTX ทั่วๆไปแต่เป็นสถานีค่อนข้างใหม่เปิดอัปเกรดเนี่ยประมาณปี 2020 ที่ผ่านมานี่เองนะครับอย่างไอ้รถไฟ KTX EM ที่เราวิ่งนั่งมาวันนี้ก็เพิ่งเริ่มให้บริการจากปูจอนไปชองเนียงนีเนี่ยเมื่อปลายปี 2024 ก็คือปีที่แล้วที่ผ่านมานี่เองแล้วก็ที่สถานีรถไฟที่อันดงเนี่ยข้างๆสถานีรถไฟจะเป็นอันดงบัสเทอร์มินอลเนาะแต่ว่าที่คนที่นี่เขาจะเรียกสั้นๆว่าเป็นอันดงเทอร์มินอลนะครับก็คือเป็นเหมือนท่ารถบัสของเมืองอันดงเนาะก็จะอยู่นอกเมืองเหมือนกันนะครับก็ต้องนั่งรถเมล์หรือนั่งแท็กซี่ออกมาเนี่ยอันนี้เราข้ามออกมาจากสถานีอันดงแล้วเนาะก็จะสังเกตว่ามันบรรยากาศมันจะค่อนข้างใหม่นิดนึงนะครับแล้วก็จะมีจุดจอดอันนี้คือแท็กซี่ก็จะมารอรับเป็นระเบียบมากก็จะเป็นแท็กซี่มารอรับแล้วก็อันนี้ให้ดูวิวสถานีอันดงมันจะเป็นสถานีที่ยกลอยขึ้นไปค่อนข้างสวยนะถ้าใครมีโอกาสก็อยากให้ลองมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งนะครับจากอันดงนี่ก็สามารถนั่งบัสกับโซลได้เหมือนกันใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงจะช้ากว่ารถไฟมันชั่วโมงหนึ่งนะครับทีนี้เราจะมาสรุปเส้นทางการเดินทางของเราวันนี้เนาะก็ออกจากปูซานที่สถานีปูจอนนะครับวิ่งผ่านเมืองอุลซันแล้วก็ไปทางเมืองที่ชื่อว่าคยองจูแล้วก็วิ่งเชื่อมเข้าเส้นทางสายรถไฟที่เป็นชุงอังไลน์เนาะแล้วก็มาจบที่เมืองอันดงครับ